วัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกการเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาสาธิตการทำมันฝรั่งชีสขนมปังนะคะก่อนอื่นเราก็จะเตรียมวัตถุของเราค่ะชีสแผ่นแป้งอเนกประสงค์1ถ้วยมันฝรั่ง5ลูกแล้วก็น้ำตาล2ช้อนโต๊ะนะคะเราจะนำฝรั่งไปนึ่งก่อนค่ะแล้วก็จะเอามาบดให้ละเอียดพอบดให้ละเอียดแล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดมารวมกันนวดให้เป็นแป้งนะคะให้เป็นโดแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะมาปั้นให้เป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็เราก็จะทำให้มันเป็นแบบแบนๆแล้วเราก็จะใส่ชีสเข้าไปข้างในค่ะแล้วก็ปิดให้มิดชิดนะคะอย่าให้ออกเพราะเวลาทอดเดี๋ยวจะแตกค่ะทำแบบนี้นะคะทำสัก 4-5 ลูกก่อนค่ะแล้วก็พักไว้จัดให้สวยงามค่ะแล้วก็พักไว้ทำจนหมดแป้งของเรานะคะวางไว้ข้างๆค่ะเราจะได้เตรียมไฟสำหรับทอดไฟใช้ประมาณไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็น้ำมันไม่ต้องเยอะค่ะใส่ประมาณสัก2 ช้อนก็พอน้ำมันค่ะทำแบบนี้ทำไปจนหมดโดของเราค่ะลูกเล็กลูกใหญ่ก็ไม่เป็นไรค่ะตามใจชอบนะคะใครทำไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะเราจะทอดแบบนี้นะคะข้างละ5 นาทีค่ะพอถึง5 นาทีแล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งให้ทั้ง2 ด้านสุกนะคะดูสิคะวันของเราสวยงามค่ะและก็อร่อยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าใส่เยอะอย่าให้เบียดกันค่ะเพราะจะได้สุกค่ะถ้าเบียดเกินใส่เยอะเกินไปมันเบียดมันจะไม่สุกนะคะเมนูง่ายๆค่ะทำที่บ้านเป็นอาหารเช้าอาหารว่างกินกับกาแฟก็ได้ค่ะกินกับสังขยาก็ได้ค่ะอร่อยค่ะเราก็จะมาดูแล้วเราก็จะมาดูว่าโปเตโต้ของเรามันสุกหรือยังนะคะแล้วเราก็จะตัดดูข้างในค่ะแบบนี้ค่ะชีสจะเยิ้มๆนะคะเมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองทำที่บ้านนะคะขอบคุณที่ดูรายการนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบาย